อะไรคาปูชิโน่ตายลูกตายลูกพี่ตายลูกไม่อะเป็ดเต่าไม่ให้ดูไม่ให้ดูดูเองเข้ามาไม่อะโกรธกันอยู่อะไปเดินชิวๆเยี่ยงข้าวหม้อเลยของพ่อนะเดี๋ยวโดนคาปูชิโน่เขาถ่ายรูปอยู่เรื่องหายไป